ที่นี่ก็คือหาดเขากะโหลกค่ะเด็กๆน้องไข่มุกมาเที่ยวหาดเขากะโหลกนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะน้องไข่มุกมากับใครคะ